โอ้สี่ขายไม่ขายนะโอ้ยเอาเร็วว่าคุณซื้อทวินมาได้ปลาเนี่ยตัวขายหักกันเค็มได้ไม่เป็นไรสร้างมาเพื่อเค็มใส่ดำก็เป็นบดปลาให้ด้วยโดนเลยใช่ไหมน่าจะใช่ปลาอะไรวะปลาเก๋ายังไงก็ต้องวิ่งเล่นได้ครับเล่นได้ยังไงก็ต้องวิ่งเรื่อยๆเรื่อยๆยังไงก็ต้องวิ่งอินซีตัวเนี้ยตัวยังเรียนเล่นสิเนี่ยทีนี้เราจะปล่อยนะครับคนเดินไม่มาแล้วปี๊ดจะไม่ปี๊ดเจอข้างในนะครับต้องรีบหลับไปเลยจริงเป็นตัวได้เป็นตัวแล้วมาตรงร่มแล้วออกไปเลยแบกกินใจนะคุณจะตกกินตอนลงเดินมานี่เปล่าดูกินตอนลง2 ทีแล้วนี่จะไม่เกิดลูกมาบนโอ้ตัวใหญ่เบอร์ 2แล้วนี่พลังแล้วเย้เย้เย้ปลาเพื่อนนะเว้ยเรียบร้อยเอายาไหมโคตรแตกยาไหมขอน้ำกดได้แล้วเหลือไหม
รงไหม มันสูงไอ้ตรงนี้มัน ขึ้นไหวตรงโค้งนะตรงนั้นนะครับหมอเดี๋ยวเอาหลังนะไม่ไหวผมว่าอย่างแรงอยู่เนี่ย นี่ได้จอมพวกนี้อัดคลิปชัดๆเลยนะตามติดเลยนะประกบตามติดเลยนะโดนแน่ครับก็ระบบจะดูขวางท้องแล้วยกเมานอนหงายไปแล้ว ไปยังไงอ่ะ อันนั้นเงื้อมือครับก่อนเราไปข้างเกาะว่าวพี่ต่อเมาเดินอยู่กันเรือ3-4 คนมีเบสไม่เมาคนเดียว คนขับเรือลูกเรือเมากันแก้ว เงียบได้เลยสิโอ้ยใช่ที่ไหนไปตีที่ไหนฟาร์มเลยใช่ไหมฟาร์มอยู่ในน้ำจับหางพี่จับหางจับเกี่ยวดีกว่ามั้งเกี่ยวกันได้มั้ยเกี่ยวเฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ยอมไม่มีใครช่วยครับนี่การนี้ไม่มีแสดงเองครับสลิงพันปากมาต้องแสดงเองนะครับไม่มีสแตนด์อินไม่มีเย้บิ๊กไฟเตอร์นะนี่ไม่มีสแตนด์อินนะเอาช่วยจะรู้ไม่ช่วยครับไม่ช่วยครับเอาครับเอาไว้ครับ